นบ้านหนองบัวเย็นก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2478 มีจำนวนพื้นที่ 28 ไร่ 3 งาน ตาประจำโรงเรียนคือ บัวหลวง ซึ่งหมายถึงความสุข ความบริสุทธิ์ ความร่มเย็น วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านหนองบัวเย็น โรงเรียนบ้านหนองบัวเย็นมุ่งเน้นคุณธรรมนำความรู้ พัฒนาสู่ความเป็นเลิศตามมาตรฐานสากลพร้อมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เน้นการมีส่วนร่วม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการสื่อสาร การคิดแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยี มีทักษะชีวิต ยึดมั่นในประชาธิปไตย สร้างสิ่งที่ดีงามให้แก่สังคม และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สีประจำโรงเรียน น้ำเงิน เหลือง น้ำเงินหมายถึง ความสามัคคี ความอดทน ความหนักแน่น สีเหลืองหมายถึง คุณธรรม จริยธรรม ความดีงาม ปรัชญาของโรงเรียน นัตตปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียนบ้านหนองบัวเย็น มุ่งพัฒนา ศึกษาดี มีจรรยา สามัคคี มีวินัยใฝ่เรียนรู้ อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มไหว้ทักทายกัน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านหนองบัวเย็นมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 ท่าน มีจำนวนนักเรียน 79 คน โรงเรียนบ้านหนองบัวเย็นจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของท่านผู้ในการรุ่งเรืองโพตศรีและคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ นางสาวกิตติยาจันโทศรีครูประจำชั้นระดับอนุบาล นางนันทริรัตน์หาสจันทร์ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางสาวนัทธิยาชอบพาครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นายพงษ์พัฒน์ตู้บุตรดาครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงบประมาณ นายธนสิริอุบลสารครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หวนโสตาครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และหัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป นายวุฒิศักดิ์แกนพรมครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และหัวหน้ากลุ่มงานบริหารวิชาการ นางสาวปริดาชัยสิทธิ์ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ และนางสาวนันทิดาหงเหินเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน ผลการดำเนินงานโดยการนำของท่านผู้ในการรุ่งเรืองโพตศรีที่เน้นการบริหารจัดการแบบองค์รวม โดยครอบคลุมทั้ง 4 กลุ่มงานซึ่งสรุปได้ดังนี้ ด้านการจัดการเรียนการสอนโรงเรียนบ้านหนองบัวเย็นจัดการเรียนการสอนตามโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมโรงเรียนวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเริ่มตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 6 ห้องเรียนส่วนระดับประถมวัยเน้นพัฒนาด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาให้สมวัยทั้งนี้ด้วยความวิริยะอุตสาหะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองบัวเย็นในการมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองบัวเย็นได้รับรางวัลรับรองมาตรฐานและคุณภาพการศึกษาจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศ.รอบที่ 3 อยู่ในระดับดีรางวัลสถานศึกษาพอเพียงประจำปีการศึกษา 2558 รางวัลชนะเลิศการแข่งขันการเขียนเรียงความในหัวข้อของดีประจำตำบลของหนูของบริษัทคาราบาวตะวันแดงจำกัดมหาชนได้รับทุนการศึกษาจำนวน 5,000 บาทเจ้าของรางวัลคือเด็กหญิงกัลยานุ่มสุขนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ผลสำเร็จทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ ONET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 3 ปีซ้อนตั้งแต่ปีการศึกษา 2557 ถึ
ถึงปีการศึกษา 2559 และมีผลสำเร็จระดับโรงเรียนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีคิดเป็นค่าเฉลี่ย3%โรงเรียนบ้านหนองบัวเย็นได้ดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพดังนี้การเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษาและได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองทุกปีการเข้าร่วมโครงการต่างๆของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเช่นโครงการโรงเรียนสีขาวโครงการโรงเรียนคุณธรรมโครงการ DLTV โครงการฐานศึกษาพอเพียงทั้งนี้โรงเรียนบ้านหนองบัวเย็นยังดำเนินกิจกรรมตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโครงการของโรงเรียนอีกมากมายเช่นกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้โครงการประชาธิปไตยในโรงเรียนวันสำคัญต่างๆการจิตอาสาพัฒนาท้องถิ่นโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียนกิจกรรมทำดีเพื่อพ่อกิจกรรมสอนเสริมเติมความรู้และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายผลงานที่ภาคภูมิใจโรงเรียนบ้านหนองบัวเย็นได้รับรางวัลชนะเลิศการเขียนเรียงความของดีประจำตำบลของประจำปีพุทธศักราช 2560 ได้รับทุนการศึกษาจำนวน 5,000 บาทคือเด็กหญิงกัลยานุ่มสุขโรงเรียนบ้านหนองบัวเย็นได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองการประกวดโครงงานระบบสมองคนฝังตัวระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6ได้ไปแข่งขันต่อระดับภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่อไปงานช่วยเหลือสังคมท่านผู้ในการรุ่งเรืองโพธิ์ศรีได้ยึดมั่นในการประพฤติปฏิบัติเป็นคนดีของสังคมและท่านยังได้มีความสามารถในด้านกีฬาจึงส่งผลให้ท่านได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ตัดสินกีฬาวอลเลย์บอลของสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งล่าสุดท่านได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ตัดสินกีฬาวอลเลย์บอลเยาวชนกฟผ.ประจำปี 2560 รอบชิงชนะเลิศ
ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือณจังหวัดหนองบัวลำพูสุดท้ายนี้ในการจัดทำผลงานของโรงเรียนบ้านหนองบัวเย็นเราได้อัปโหลดข้อมูลไว้ใน YouTube เพื่อเป็นผลงานของโรงเรียนและเป็นผลงานให้กับบุคคลที่สนใจได้นำไปศึกษาต่อไปในนามโรงเรียนบ้านหนองบัวเย็นขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 2ประจำปีงบประมาณ 2560 สวัสดีครับ